ที่ 7 มาชมขั้นตอนการหาแนวปืนและเจาะช่องปืนแถวที่ 2 ของเรือรบหลวง Sovereign of the Sea ที่มีขั้นตอนในการผลิตที่ต้องใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนสวัสดีครับผมชเวงโลดเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆมาให้ชมกันฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งหากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้
แนวปืนชั้นที่ 2 เสร็จสมบูรณ์ถูกต้องได้สัดส่วนตามแบบเรือจริงๆของเรือรบหลวง Sovereign of the Sea ทุกประการในคลิปถัดไปจะพาชมขั้นตอนในการหาแนวปืนชั้นที่ 3 ของเรือรบหลวง Sovereign of the Sea ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามชมกันมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปานนี้ถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากมือช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089 991 2901 ได้เลยนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งหากคลิปมีประโยชน์สามารถสมทบทุนได้โดยกดตรงนี้